สวัสดีครับผมเดียจาก PBD Channel นะครับตามคำเรียกร้องนะครับคลิปวันนี้จะรีวิว ATK X1 V2 นะครับแล้วก็ ATK F1 V2 ครับซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ของเมาส์บัดเจ็ตที่ได้รับความนิยมมากๆจาก ATK นะครับพูดง่ายๆครับตัวนี้ครับ X1 นะครับเป็นเมาส์โครน Razer Viper VT Pro นะครับส่วนตัวนี้ F1 นะครับเป็นเมาส์โครน Viper Mini นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับด้วยความที่เป็นเวอร์ชัน V2 แล้วสเปคหลายๆอย่างนะครับมีการปรับปรุงที่ดีมากยิ่งขึ้นมากๆนะครับคลิปวันนี้ครับผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับว่าควรจะเลือกรุ่นไหนดีนะครับเพราะว่าเขามีให้เลือกถึง3รุ่นนะครับแล้วก็สเปคมีรายละเอียดที่แตกต่างกันเล็กๆครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันครับคือเวอร์ชัน V2 ครับเขาจะมี3รุ่นย่อยนะครับคือ Ultra Max Ultimate แล้วก็ Extreme นะครับถ้าจะถามผมเร็วๆตอนนี้นะครับควรจะเลือกเวอร์ชันไหนดีครับก็ผมรีวิวเวอร์ชันไหนก็ควรจะซื้อเวอร์ชันนั้นแหละเพราะว่าด้วยเรื่องของราคาด้วยเรื่องของความสามารถที่มันมีความแตกต่างกันแหละนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเวอร์ชัน Ultimate ที่ผมรีวิวตัวเนี้ยมีความคุ้มกับเงินที่จ่ายไปมากที่สุด2ตัวนี้ครับของในกล่องเหมือนกันเด้เลยนะครับอย่างแรกเลยคือตัวเมาส์นะครับที่ผมเลือกมานะครับเวอร์ชัน Ultimate นี่ X1 Ultimate ครับเป็นเวอร์ชันสีแดงเป็นแดงเมทัลลิกครับจะมีความเงาๆหน่อยสวยป่ะเพื่อนๆลองดูส่วน F1 ครับตัวนี้ก็ออกแนวฟ้าอ่อนๆนะครับแล้วก็เป็นเมทัลลิกเหมือนกันนะครับสีจะมีความเงาๆครับนี่ครับเปรียบเทียบไซส์นะครับฟีดเมาส์ต่างกันเพื่อนๆดูฟีดเมาส์นี่นะครับสายเคเบิลให้มาเหมือนกันครับแล้วก็ตัวรับเวอร์ชันใหม่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วนะผมขอเรียกว่ามันเป็นเวอร์ชันเกม 8K แล้วกันนะครับ GEM เกม 8K นะครับซึ่งเวอร์ชัน Ultimate กับเวอร์ชัน Extreme จะใช้ตัวรับหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็เวอร์ชัน Ultra Max เนี่ยเท่าที่ผมอ่านนะครับเขาจะเป็นตัวรับแบบนาโนน่าจะไม่ใช่แบบนี้นะแล้วก็กริปเทปพร้อมกับฟีดเมาส์ครับซึ่งกริปเทปเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวเมาส์ครับแล้วก็เวอร์ชัน F1 เนี่ย F1 จริงๆแล้วเขาจะไม่ได้ติดฟีดมานะครับก็สำหรับคนที่แบบอยากจะเปลี่ยนเป็นฟีดอันอื่นนะครับก็จริงๆเขาจะให้ฟีดมา2ชุดนะครับตัวแรกครับผมขอเริ่มที่ X1 V2 ก่อนแล้วกันนะครับเป็นการอัปเกรดจากรุ่นแรกนะครับพื้นด้านล่างนะครับสังเกตว่าจะไม่มีที่เก็บตัวรับแล้วนะครับจริงๆเขามีการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่เวอร์ชันแรกแล้วล่ะเวอร์ชันแรกที่ออกใหม่ๆนะครับเขาจะเอาที่เก็บตัวรับออกไปแล้วนะครับคือส่วนมากน่ะเมาส์ที่ใช้บลูทูธได้นะครับเขาจะมีที่เก็บตัวรับนะครับแต่หลังๆเนี่ยเขาจะแบบไม่ใส่บลูทูธมาแล้วนะครับเมาส์ก็จะเป็นฟีดผืนใหญ่ๆแบบนี้นะครับซึ่งจะมีความต่างกับเจ้า X9 นะครับ X9 Ultraสำหรับเรื่องของน้ำหนักครับผมขอเปรียบเทียบกับเมาส์รูปทรงไวเปอร์ที่ผมมีในบ้านนะครับจริงๆมีเยอะกว่านี้อีกแต่ขอเลือกมาแค่4ตัวนี้นะครับก็นั่นแหละครับใน4ตัวนี้ครับ Jupiter Ultra จาก Kaizona เนี่ยจะมีความเบามากที่สุดนะครับแต่ก็จะบอกว่ายิ่งเมาส์มันเบานะครับแบตมันก็จะเป็นก้อนที่เล็กลงนะครับก็อาจจะใช้งานได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับตัวนี้ครับให้แบตมาที่800มิลลิแอมป์ครับถือว่าเป็นก้อนใหญ่มากๆนะครับแบต800มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็น้ำหนัก 58.8 ผมถือว่าอันนี้แปลกใจมากเซอร์ไพรส์มากนะครับจริงๆมันควรจะหนักกว่านี้ด้วยซ้ำซึ่งถ้าเกิดเทียบกับ Viper ตัวพ่ออย่างของ Razer Viper VT Pro นะครับน้ำหนักต่างกันประมาณ4กรัมนะครับแต่จับจริงๆผมไม่รู้สึกว่ามันต่างกันเลยนะเบาทั้งคู่ครับซึ่งทั้ง3รุ่นนะครับให้แบตความจุเท่ากันคือ800มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็น้ำหนักทั้ง3รุ่นมีความพอๆกันเลยนะครับแต่จำนวนชั่วโมงการใช้งานครับเวอร์ชัน Ultra Max กับ Ultimate ตัวเนี้ยครับสามารถใช้ได้ที่ประมาณ800ชั่วโมงบวกๆนะครับแต่เวอร์ชัน Extreme ครับแบตเท่ากันนะครับแต่เขาสามารถใช้ได้ที่ประมาณ265ชั่วโมงอาจจะเป็นเพราะชิปเซตตัวล่าสุดนะครับมันอาจจะเป็นตัวที่กินไฟมากขึ้นนะครับเรื่องของรูปทรงครับผมคิดว่าเหมือนกับเวอร์ชันแรกน่าจะเป๊ะๆเลยนะน่าจะแบบไม่ใช่เป็นรูปทรงใหม่อะไรเลยนะครับแล้วก็เป็นการโคลน Razer Viper VT Pro ที่ผมไม่อยากจะพูดว่ามันโคลน 100% นะเพราะว่ามันก็อาจจะมีบางอย่างที่อาจจะแตกต่างกันแต่เราไม่รู้นะครับแต่โดยรวม98% แล้วกันมันมีความคล้ายกันเพื่อนๆลองเทียบดูนะครับ Viper ตัวพ่อนะครับจาก Razer ฟีดเมาส์ยังไซส์เดียวกันเลยเพื่อนๆดูมีความแตกต่างกันเล็กๆเนาะซึ่งถ้าเกิดไปดูข้อมูลจาก Aloshape ครับตามนี้เลยนะครับต่างกันประมาณมิล2มิลผมถือว่ามันไม่ต่างกันแล้วกันนะครับข้อสังเกตน่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งเซ็นเซอร์นะครับผมมีความรู้สึกว่าเจ้า X1 V2 เนี่ยตำแหน่งเซ็นเซอร์จะมีความตรงกลางมากกว่านะครับส่วนของ Viper เนี่ยจะมีความเยื้องไปด้านหน้านิดๆนะครับเรื่องของรูปทรงและการจับผมคิดว่าคงไม่ต้องรีวิวใช่ไหมเพราะว่ารูปทรงเนี่ยมันไม่ใช่รูปทรงใหม่เลยนะครับแล้วก็หลายๆคนเคยจับมาแล้วมันเป็นรูปทรง Viper ครับเหมาะกับคนที่มือใหญ่นะครับปาล์มกริปคอกริปฟิงเกอร์ทิปจับได้หมดนะครับแล้วก็ด้วยความที่น้ำหนักเบาพอสมควรนะครับฟิงเกอร์ทิปไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
เรื่องของพื้นผิวอันนี้ผมชื่นชมเหมือนกันด้วยความที่เขาเป็นผิวแบบเมทัลลิกเนี่ยแต่มันเป็นเมทัลลิกด้านนะครับมันมีความเล่นกับแสงอยู่มีความสะท้อนแสงอยู่แต่ก็มีความหนึบพอสมควรเลยนะเวลามือเหงื่อออกนะครับตัวเมาส์ไม่ลื่นครับมีความเหนียวหนึบดีนะครับส่วนเรื่องของสีนะครับเวอร์ชัน Ultra Max เนี่ยจะมีขาวกับดำนะครับแล้วก็เวอร์ชัน Ultimate จะมีสีแดงแล้วก็เป็นสีเงินเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ Extreme ครับจะมีให้เลือกแดงกับม่วงนะครับซึ่งสีม่วงจะเจอแค่ในเวอร์ชันท็อปสุดเวอร์ชัน Extreme เท่านั้นนะครับต่อไปครับ ATK F1V2 ครับหรือว่าเป็นเมาส์ที่โคลนRazer Viper Mini นะครับตามหลักมันคือ Viper Mini นะครับแต่รูปทรงมันไม่ได้เหมือนกับ Viper Mini เป๊ะๆนะครับมันมีความเปลี่ยนแปลงเล็กๆนั่นแหละนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามีความคล้ายๆกับฮิตสแกนไฮเปอร์ไลท์มีความคล้ายๆกันอยู่นะครับโดยรวมครับเป็นเมาส์ไซส์เล็กนะครับแล้วก็จุดคลิกเนี่ยมีความเตี้ยพอสมควรเลยนะครับไปดูเรื่องของน้ำหนักกันก่อนนะครับน้ำหนักผมขอเปรียบเทียบกับCorsair Saber V2 นะครับแล้วก็ Hitscan Hyperlight น้ำหนักประมาณนี้เลยนะครับอยู่ที่ประมาณ40 กรัมครับถือว่าเบาพอสมควรนะครับซึ่งเวอร์ชัน Ultimate ตัวนี้นะครับให้แบตที่300มิลลิแอมป์นะครับถือว่าเป็นก้อนเล็กเหมือนกันนะครับแล้วก็เวอร์ชัน Ultra Max เนี่ยตัวนั้นจะให้เป็น800มิลลิแอมป์ครับก็จะเป็นก้อนใหญ่พอสมควรเลยแต่น้ำหนักก็จะเด้งไปถึงประมาณ54ครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณ40นะครับแล้วก็เวอร์ชัน Extreme นะครับตัวนั้นจะให้แบตก้อนเล็กสุดครับคือ200มิลลิแอมป์ครับเล็กมากๆนะครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะทำน้ำหนักให้มันเบาที่สุดครับซึ่งสามารถใช้งานได้ประมาณ80ชั่วโมงเองเรื่องของรูปทรงครับขอเปรียบเทียบกับ Viper Mini Signature Edition ครับลายเส้นตามนี้เลยครับสังเกตว่าจะมีความใกล้เคียงกันมากๆนะครับอาจจะยังไม่ได้เป๊ะ 100% ครับแต่ใกล้กันแน่นอนตัวต่อไปครับ Hitscan Hyperlight อันนี้สิที่ผมคิดว่ามันมีความใกล้เคียงกันมากๆนะครับลายเส้นเนี่ยแทบจะเป็นระนาบเดียวกันเลยนะครับส่วนตัวจริงครับหน้าตาประมาณนี้เลยด้านบนด้านล่างนะครับมีความเว้าตรงกลางพอๆกันนะครับไซส์เล็กๆเหมือนกันเป็นเมาส์ที่ตรงกลางสูงที่สุดนะครับจุดสูงสุดคือตรงกลางตัวเมาส์นะครับมีความสมดุลดีมากนะครับจุดคลิกต่ำทั้งคู่เลยผมรู้สึกว่า Hyperlight แม่งมีความคล้ายๆกับ F1 มากๆเลยอาจจะมากกว่า Viper Mini ก็ได้นะพื้นผิวครับตัวเนี้ยมันเป็นเมทัลลิกเล่นกับแสงเหมือนกันนะมันเป็นสีฟ้าแต่แบบเป็นฟ้าเงานะครับแต่เป็นผิวฝืดเหมือนกันเป็นผิวด้านเหมือนกันนะครับพื้นผิวน่าจะเป็นเคลือบเดียวกันเลยเคลือบตัวเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องของความลื่นเลยนะครับแล้วก็แถมยังสวยอีกนะครับมีความสะท้อนแสงเล่นกับแสงดีมากทั้งคู่เลยเรื่องของสีก็เหมือนกันนะครับเวอร์ชัน Ultra Max เนี่ยมีแค่ขาวกับดำนะครับส่วน Ultimate จะมีสีฟ้าตัวนี้แล้วก็จะมีสีชมพูเพิ่มขึ้นมาส่วน Extreme นะครับจะมีสีชมพูกับสีฟ้าที่เรียกว่าเป็นสีของ Leviathan นะครับก็เรื่องของการจับแล้วก็เรื่องของรูปทรงผมคิดว่าคงไม่ต้องอธิบายเนอะตัวนี้เมาส์ใหญ่ตัวนี้เมาส์เล็กนะครับคนมือใหญ่ก็ไปทรง Viper นะครับคนมือเล็กก็ไปทรง Viper Mini นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ชอบจับแบบพวก Core Grip Aggressive Core Grip นะครับเมาส์2ตัวนี้ส่วนตรงกลางมีความเว้าเข้าไปนะครับก็จะซัพพอร์ตเรื่องของการจับแบบคอพอสมควรเลยนะครับแล้วก็คนที่ชอบจับแบบ Fingertip ผมแนะนำ F1 นะครับจับ Fingertip โคตรดีเลยบวกกับน้ำหนักที่เบาโคตรของเขานะครับต่อไปเรื่องของสเปคครับ2ตัวนี้สเปคคล้ายๆกันเลยนะครับจะเรียกว่าเหมือนกันก็น่าจะพูดได้นะครับซึ่งเขาจะมี3รุ่นย่อยใช่ไหมครับ Ultra Max Ultimate แล้วก็ Extreme นะครับผมขอเล่าที่เวอร์ชัน Ultra Max ก่อนละกัน Ultra Max เนี่ยจะใช้เป็น PicArt 3395นะครับเป็น3395นะครับย้ำ3395 Ultra นะครับส่วน Ultimate กับ Extreme นะครับจะเป็น3950 Ultra นะครับก็ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้จริงจังอะไรมากผมคิดว่า Ultra Max ก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็ราคาจะถูกที่สุดด้วยประเด็นคือตรงนี้ครับเวอร์ชัน Ultra Max กับเวอร์ชัน Ultimate เนี่ยเขาจะใช้ชิปเซต MCU นะครับเป็นของ Nordic ซีรีส์54นะครับ 54L15 นะครับ2ตัวนี้ใช้เหมือนกันส่วนเวอร์ชัน Extreme ที่เป็นเวอร์ชันที่แพงที่สุดนะครับอันนี้จะใช้เป็น Nordic 54H20 นะครับซึ่งจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเป็นเวอร์ชันใหม่สุดที่กินแบตค่อนข้างเยอะแต่ก็จะมีเรื่องของ Battle Latency ที่ต่ำที่สุดนะครับพูดง่ายๆคือส่งสัญญาณในการคลิกไวขึ้นนะครับเวอร์ชัน Extreme จะไวที่สุดนะครับแล้วก็เวอร์ชัน Ultra Max กับ Ultimate จะเท่ากันอยู่ที่ 0.181 มิลลิเซกนะครับถ้าถามผมนะจากประสบการณ์ที่เคยรีวิวมาหลายๆตัวนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้สเปคภายในมันต่างกันก็จริงนะครับแต่เล่นจริงเราจะรู้สึกได้ไหมผมคิดว่าเราอาจจะไม่รู้สึกได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นภาพในตัวเมาส์นะครับสังเกตนะครับ PicArt 3950 Ultra นะครับแล้วก็ตรงที่ผมวงไว้นะครับอันนี้คือ MCU นะครับสังเกตนะครับเขาจะเขียนเลข 54L15 นะครับก็นั่นแหละครับเป็นเวอร์ชั่นของ Nordic ตัวนี้นะครับแล้วก็ภาพนี้ครับเป็นภาพภายในของตัวรับเกม 8K นะครับถ้าเกิดดูดีๆนะครับตรงที่ผมวงไว้นะครับตรงนี้แหละครับคือ MCU นะครับเป็นซีรีส์54ครับเพราะฉะนั้นเขาจะใส่ไว้ทั้งในตัวเมาส์แล้วก็ทั้งในตัวรับนะครับ
เรื่องของสวิตช์คลิกนะครับ2ตัวนี้ใช้สวิตช์คลิกเหมือนกันนะครับซึ่งทั้ง3รุ่นสวิตช์คลิกจะต่างกันนะครับเวอร์ชัน Ultra Max ครับใช้เป็น ADK Lightblade Mechanical Switch นะครับสังเกตนะครับว่าเขาใช้เป็น Mechanical นะครับส่วนเวอร์ชัน Ultimate นะครับใช้เป็น ADK Custom Optical Switch นะครับแต่ถ้าเกิดดูในภาพตัวนี้นะครับอันนี้เป็นภาพของเวอร์ชัน Ultimate นะครับเขาจะเขียนเลยว่าเป็น FE Switch นะครับเพราะฉะนั้น ADK Custom Optical เนี่ยมันคือ FE Switch นะครับแล้วก็เวอร์ชัน Extreme ครับซึ่งถ้าเกิดดูภาพในตัวเมาส์ครับอันนี้คือภาพในตัวเมาส์สังเกตว่าเขาจะใช้เป็นสวิตช์ของ Keil สรุปง่ายแล้วกันมันเป็น Keil เวอร์ชัน Optical ครับเวอร์ชัน Ultra Max กับ Extreme ผมไม่เคยใช้นะครับแต่เวอร์ชัน Ultimate ที่ได้ลองใช้ทั้ง2ตัวสวิตช์ตัวนี้ครับสวิตช์ FE สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ที่โคตรนิ่งเลยเป็นสวิตช์ที่ใช้แรงกดพอสมควรใช้แรงกดกว่า Omron Optical ใช้แรงกดกว่าหัวโน่นะครับแต่เป็นสวิตช์ที่มีความนิ่งคือด้วยความที่ใช้แรงกดเยอะมันก็จะแบบไม่ลั่นเองจะมีความนิ่งจะมีความ wobble ที่น้อยมากๆ P-Towel Post-Towel แทบจะไม่มีนะครับอันนี้จริงๆเลยอันนี้ผมลองแตะให้ดูนะครับตัวสวิตช์ไม่โยกครับมีความนิ่งพอสมควรแล้วก็เสียงมีความลั่นพอสมควรครับเดี๋ยวไปฟังเสียงการคลิกทั้ง2ตัวนี้กันเรื่องของซอฟต์แวร์ครับรองรับการตั้งค่าผ่านเว็บนะครับแล้วก็เป็นหน้าเว็บเวอร์ชันใหม่แล้วด้วยนะครับ2ตัวนี้มันเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมขอรีวิวตัวเดียวแล้วกันคือเวอร์ชัน X1 นะครับกดคลิกเข้ามานะครับผมขอให้เพื่อนๆไปดูตรงนี้ก่อนตรง Auto Setting นะครับจะเป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับอันนี้เล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับเวอร์ชัน X1 นะครับผมเจอปัญหาในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับซึ่งวิธีแก้นะครับก็คือผมเคยทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะวิธีแก้เหมือนของ A9 เลยนะครับก็คือเราต้องโหลดเฟิร์มแวร์ลงเครื่องนะครับแล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ในเครื่องนะครับใช้วิธีนั้นนะครับจะแก้ไขได้ส่วนเวอร์ชัน F1 เขาจะอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดมาจากโรงงานแล้วนะครับอันนี้ฝากไว้นะครับเข้ามาหน้าแรกครับเรื่องของการเซตค่าปุ่มเนอะข้ามไปแล้วกันมาโครสามารถเซตได้เหมือนกันข้ามไปแล้วกัน DPI setting 4 สเตจนะครับแล้วก็ปรับแยกได้นะครับแกน X แกน Y ครับ Performance Setting ครับเรื่องของการตั้งค่า Polling Rate เนาะสูงสุดอยู่ที่ 8,000 นะครับแล้วก็อันนี้ผมอยากจะย้ำเพื่อนๆนะครับถ้าไม่จำเป็นผมก็ไม่ได้อยากจะแนะนำให้ใช้ 8K นะครับเพราะว่ามันจะใช้สเปคคอมที่ค่อนข้างสูงครับซึ่ง ATK นะครับเขาจะเขียนสเปคแนะนำไว้เลยนะครับซึ่งต้องใช้คอมที่แรงพอสมควรเนาะก็สำหรับตัวผมนะครับก็จะใช้แค่1หรือ2พอนะครับไม่เกินนี้นะอันนี้แนะนำส่วนตัวครับแล้วก็ตรงนี้ครับยังไม่ได้แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับอันแรกคือโหมดพื้นฐานนะครับก็ใช้งานทั่วไปเล่นเว็บท่องเน็ตครับก็ใช้อันนี้จะเป็นโหมดที่กินพลังงานน้อยที่สุดนะครับจะใช้งานตัวเมาส์ได้นานที่สุดโหมดที่2ครับเป็นโหมดประสิทธิภาพสูงนะครับตัวเมาส์ก็จะพูดง่ายๆคือมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าโหมดพื้นฐานนั่นแหละนะครับส่วนอันที่3ครับ ATK Face Shark Competitive Firmware Max นะครับเป็นโหมดที่ใช้งานตัวเมาส์ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับมีค่าสแกนเรทที่ 20,000 นะครับแล้วก็จะกินพลังงานเยอะที่สุดก็สรุปง่ายๆครับจริงจังเกมมิ่งก็มาใช้โหมดนี้ละกันนะครับแต่ก็อาจจะกินแบตเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับตรงนี้ครับ parameter setting เป็นเรื่องของการเซตค่าตัวเซนเซอร์นะครับพวก motion sync ripple อะไรต่างๆมาเซตได้นะครับ key debug delay นะครับก็พวก debug time แหละผมก็ไม่แนะนำให้เซตที่0นะครับผมจะแนะนำที่ประมาณ2หรือ4นะครับแล้วก็ ripple distance ครับสามารถปรับได้ทีละ 0.1 เลยนะครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 1.7 นะครับต่ำสุดอยู่ที่ 0.7 ครับปรับได้เพิ่มทีละ 0.1เซนเซอร์โรเทชันครับมาหมุนตรงนี้ได้นะแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับให้ไปดูในคลิปที่ผมทำเอาไว้ของตัว A9 นะครับวิธีนั้นสามารถแก้ได้ครับพาร์ทสำคัญครับความรู้สึกในการใช้งานครับก็ได้ไปทดลองเล่นมาแล้วนะครับทั้ง2ตัวนี้ครับความรู้สึกแรกของผมเลยคือมันไม่ได้มีความแตกต่างกับรุ่นแรกมากนักนะครับฟีลลิ่งการจับฟีลลิ่งการเล่นน้ำหนักงานประกอบผมรู้สึกว่ามีความเหมือนรุ่นแรกมากๆนะครับไม่ได้มีความรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นรุ่น2ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงครับเขาเปลี่ยนแปลงภายในตัวเมาส์ครับเปลี่ยนแปลงเรื่องของ MCU เปลี่ยนแปลงเรื่องของเทคโนโลยีไร้สายนะครับซึ่งสิ่งนี้แหละมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะแต่ถ้าถามผมว่ารุ่น V2 มันทำงานเร็วกว่ารุ่นแรกไหมผมไม่รู้สึกอย่างนั้นนะครับมันเป็นความรู้สึกที่เราแยกไม่ออกแต่จริงๆมันมีการเปลี่ยนแหละ MCU ข้างในมันเปลี่ยนนะครับเราเห็นในภาพแล้วใช่ไหม MCU ข้างในมันก็มีการอัปเกรดที่ดีมากยิ่งขึ้นส่งสัญญาณได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับค่า Button Latency ก็มีค่าที่ต่ำลงนะครับพูดง่ายๆคือคลิกได้ไวคลิกแล้วส่งสัญญาณได้ไวมันทำงานอย่างนั้นนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราสัมผัสไม่ได้แล้วก็เรามองไม่เห็นนะครับ
ส่วนการเปลี่ยนแปลงอื่นผมคิดว่ามันไม่ได้มีการอัปเกรดจากรุ่นแรกมากนักนะครับเอาจริงๆนะครับตัว V2 เนี่ย X1 V2 เนี่ยหนักกว่ารุ่นแรกประมาณ 3-4 กรัมด้วยซ้ำนะครับมันไม่ได้เบาลงนะครับสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจน่าจะเป็นเรื่องของสีมั้งสีมีตัวเลือกที่หลากหลายมากขึ้นแล้วก็มีความสวยมากขึ้นผมรู้สึกว่าสวยว่ะมีความสวยมากขึ้นแล้วก็เรื่องของตัวรับตัวเกม 8K ตัวนี้ก็มันดูดีขึ้นนะก็เรื่องของตัวรับจริงๆผมเคยพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับอยากจะให้เพื่อนๆลองคิดดูนะครับระหว่างตัวรับแบบนี้นะครับที่ข้างในมันมีแผงวงจรมี MCU มีชิปเซตนะครับกับตัวรับนาโนแบบนี้เล็กๆแบบเนี้ยนะครับตัวไหนมันน่าจะรองรับการทำงานที่ได้ดีมากกว่ากันตัวไหนน่าจะรองรับการทำงาน 8K ได้ดีมากกว่ากันอันนี้ลองให้เพื่อนๆคิดดูแล้วกันถ้าถามผมว่าถ้าเกิดมีตัวแรกอยู่แล้วนะครับควรจะอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน V2 ไหมถ้าถามผมก็แนะนำนะครับเพราะว่าเวอร์ชันแรกผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่สเปคค่อนข้างเก่าแล้วเหมือนกันทั้ง X1 F1 นะครับค่อนข้างเก่าแล้วเหมือนกันแล้วก็ทั้ง3รุ่นครับมีราคาที่แตกต่างกันควรจะเลือกรุ่นไหนดีถ้าเกิดตอบตรงๆนะครับก็รุ่นที่ผมรีวิวตัวนี้แหละมันน่าจะคุ้มสุดดีสุดนะครับเวอร์ชัน Ultimate ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ใช่สายจริงจังเกมมิ่งนะครับหรือว่ามีงบไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเวอร์ชัน Ultra Max ก็ราคาไม่ถึง 2,000 ซึ่งผมคิดว่าตัวนี้โอเคนะครับเพราะว่าใช้เป็น PixArt 3395ไม่ได้กระจอกอะไรนะครับแล้วก็ MCU ตัวเดียวกับเวอร์ชัน Ultra เลยคือเป็น Nordic Series 54นะครับนอกนั้นมีความใกล้เคียงกันนะครับเรื่องของสวิตช์เรื่องของแบตก็เท่ากับตัวท็อปนะครับน้ำหนักก็ใกล้เคียงกับตัวท็อปนะครับคือ55 กรัมนะครับข้อสังเกตน่าจะเป็นเรื่องของตัวรับมั้งเพราะว่าเขาเขียนไว้นะครับว่าให้เป็นตัวรับ Nano Dongle นะครับก็อาจจะไม่ใช่ตัวรับเกมแบบนี้นะครับแล้วก็เวอร์ชัน Extreme นะครับสำหรับผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่าใช้โค้ดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าเกือบ 4,000 เหมือนกันนะครับซึ่งตัวเนี้ยจะให้เป็น Nordic 54H20 นะครับพูดง่ายๆคือมันเป็นชิปเซตรุ่นใหม่เป็น MCU ตัวใหม่แหละมีค่า Accuracy ที่ต่ำที่สุดคลิกได้ไวที่สุดนะครับแต่สเปคอื่นๆนะครับเหมือนกับรุ่น Ultimate ครับคือใช้เป็น 3950 Ultra เหมือนกันนะครับน้ำหนักพอๆกันนะครับแล้วก็แบตเนี่ยเนื่องจากชิปเซตตัวนี้มันกินไฟนะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณ200กว่าชั่วโมงนะครับส่วนเวอร์ชัน Ultimate กับ Ultra Max ใช้ได้ที่ประมาณ800ชั่วโมงบวกๆครับส่วนตัว F1 นะครับจะมีความแตกต่างกับ X1 เมื่อกี้นิดนึงครับคือเรื่องของแบตนะครับทั้ง3ตัวใช้แบตแตกต่างกันนะครับ Ultra Max เนี่ยให้แบตที่800มิลลิแอมป์นะครับส่วน Ultimate ให้ที่300มิลลิแอมป์แล้วก็ Extreme ให้ที่200มิลลิแอมป์นะครับมันทำให้น้ำหนักต่างกันนะครับทั้ง3ตัวนี้น้ำหนักประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จำนวนชั่วโมงการใช้งานก็ประมาณนี้ครับเวอร์ชัน Ultra Max แบตใหญ่สุดก็จะใช้ได้เยอะที่สุดนะครับคือ600ชั่วโมงกว่าๆนะครับสำหรับผมนะครับ F1 Ultimate ก็น่าจะดูคุ้มต่อจำนวนเงินที่จ่ายไปมากที่สุดนะครับคือ Extreme เนี่ยมันดีก็จริงแต่มันก็ราคาสูงใช่ไหมครับแล้วก็สิ่งที่เขาให้เพิ่มขึ้นมามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะมาสังเกตไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเรื่องของการคลิกแล้วทำงานเร็วขึ้นเราอาจจะไม่ได้สังเกตได้ขนาดนั้นนะผมคิดว่าเวอร์ชัน Ultimate ก็เพียงพอนะครับสำหรับทั้ง2รุ่นเลยก็ผมทิ้งช่องทางการสั่งซื้อทั้ง2ตัวไปแล้วนะครับตอนนี้ก็มีโค้ดลดเยอะพอสมควรนะครับแนะนำให้ไปสอยครับแล้วก็เลือกรุ่นไหนอยู่ที่ขนาดมือเพื่อนๆครับชอบเมาส์ใหญ่หรือชอบเมาส์เล็กนะครับอันนี้มันอยู่ที่ตัวเราจริงๆครับผมอาจจะแนะนำไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าถามว่าควรจะอัปเกรดไหมก็ควรจะอัปเกรดอย่างแน่นอนครับเวอร์ชัน Ultimate ก็น่าจะเพียงพอครับประมาณนี้ครับถ้าใครอยากจะแชร์อะไรก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ